ยิ่งฉลาดยิ่งเงียบนี่คือเหตุผลที่คนเก่งไม่พูดมากเพราะคนเก่งรู้ว่าการพูดมากไม่ได้ทำให้ดูฉลาดขึ้นแต่การฟังมากทำให้เข้าใจคนและสถานการณ์ได้ลึกกว่าเขาเลือกพูดเฉพาะตอนที่คำพูดมีค่าไม่เถียงทุกเรื่องไม่อวดทุกความรู้และไม่เสียพลังไปกับการพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ไม่สำคัญความเงียบของคนฉลาดไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรจะพูดแต่เพราะเขารู้ว่าอะไรควรพูดและอะไรควรปล่อยผ่านคนฉลาดไม่ได้พูดน้อยเพราะคิดช้าแต่คิดก่อนจึงไม่พูดเกินจำเป็น